อ่ะทีนี้นะคะนางแบบของเราเนี่ยเราจะใส่ inner glow เข้าไปที่ fx แล้วเราไปที่ inner glow นะคะพิงจะปรับตรงซอสตรงนี้เป็น edge แล้วก็ตรง blend mode ให้เป็น overlay นะคะคลิกเข้าไปแล้วเลือก overlay จากนั้นเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยโอเคแล้วมาสะท้อนข้างหลังเนาะก็คลิกเข้าไปแล้วคุณพิมพ์โค้ดสีนี้เข้าไปได้เลย A0D6F8 มันก็จะได้สีเดียวกันกับพิงนั่นเองจากนั้นก็กดโอเคนะคะแล้วก็ตรงโชค 30% เนาะพิมพ์เข้าไปได้คลิกแล้วพิมพ์ไซส์34นะคะประมาณนี้จากนั้นกดโอเคเมื่อได้แล้ว